้ายระวังช้างป่าอยู่ตลอดทางเลยนะครับน่าจะมีช้างป่าลงมาจากภูเขาแถวนี้นะครับเขาก็เลยมีป้ายเตือนไว้นะครับให้ระวังช้างป่าแสดงว่าแถวบึงการก็มีช้างป่าอยู่บ้างนะครับตามแหล่งธรรมชาติแล้วก็ช้างอาจจะลงมาตามถนนนะครับก็เลยเห็นมีป้ายติดตลอดทางเลยนะครับจากจากบริเวณของตำบลชัยพรที่จะมายังอำเภอบุงคล้านะครับก็เห็นมีป้ายอยู่นะครับป้ายระวังช้างป่าจากอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬมายังอำเภอบุงคล้า